มื่อหลายสิบปีก่อนภาษาจีนเคยเป็นภาษาที่หลายคนไม่กล้าเรียนอย่างเปิดเผยแต่วันนี้ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากกลับพูดภาษาของบรรพบุรุษตัวเองไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะใครเป็นคนทำให้ภาษาถิ่นนี้ค่อยๆหายไปวันนี้ Beyond Map จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงกันค่ะเรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องจากหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งหมดแต่มันผนวกรวมไปกับเรื่องของครอบครัวของเราด้วยมันเป็นเรื่องที่หม่าม้าเล่าให้ฟังว่าอากงของเราซึ่งเป็นพ่อของหม่าม้าเป็นชาวจีนกวางสีหรือภาษาจีนถิ่นจะออกเสียงว่ากวางไซยันอากงเป็นหมอแมะหมอจีนที่เปิดบ้านเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนให้กับเด็กๆซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกันกับป๊าป๊าหม่าม้าในตอนนั้นสมัยนั้นพ่อแม่แต่ละคนไม่มีเวลาสอนภาษาจีนให้กับลูกแล้วมัวแต่วิ่งเพ่นพ่านอยู่ในหมู่บ้านอากงก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวเราสอนภาษาจีนให้ก็สอนทั้งการอ่านการเขียนแล้วก็การพูดเพราะว่าสมัยก่อนน่ะอากงเคยทำงานราชการอยู่ที่จีนอยู่แล้วจึงค่อนข้างมีการศึกษาแล้วหม่าม้าเล่าให้ฟังอีกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยการเรียนภาษาจีนไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าบางครั้งจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐเข้ามาตรวจสอบที่บ้านอยู่บ่อยๆทำให้หลายคนต้องเรียนกันอย่างระมัดระวังวันไหนตำรวจมาก็จะทำตัวเหมือนกับว่าที่นี่เป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กธรรมดาไม่ได้สอนหนังสืออะไรแต่สำหรับเราแล้วเนี่ยตอนเด็กๆหม่าม้าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเราแทบจะไม่ค่อยใส่ใจหรอกเพราะเราไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจำเป็นจะต้องเรียนภาษาจีนด้วยเวลาป๊าหม่าม้าพูดภาษาฮักกากันที่บ้านเราก็ฟังออกแหละแต่ส่วนใหญ่เราก็ตอบกลับเป็นภาษาไทยเพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้สึกเลยว่าวันหนึ่งภาษาของบรรพบุรุษอาจจะค่อยๆหายไปจากครอบครัวของเราจนกระทั่งพอโตขึ้นเราก็เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากถึงพูดภาษาจีนไม่ได้ทั้งที่คนรุ่นอากงอาม่ายังใช้ภาษานี้อยู่ทุกวันและคำตอบอาจไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดค่ะหลังจากที่หม่าม้าเล่าเรื่องของอากงให้เราฟังเรากลับเริ่มมีคำถามหนึ่งอยู่ในหัวค่ะถ้าเมื่อก่อนคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากยังพูดภาษาจีนกันได้แล้วทำไมวันนี้ลูกหลานจำนวนมากกลับพูดไม่ได้เลยตอนเด็กๆเราไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่พ่อแม่คุยกันเป็นภาษาฮักกาแต่เรากลับตอบเป็นภาษาไทยเราแค่คิดว่าก็คงเป็นเพราะเราไม่ได้ตั้งใจศึกษาหรือไม่ค่อยได้ใช้เท่านั้นเองแต่พอโตขึ้นเราถึงเริ่มเข้าใจว่าความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากเพราะเมื่อเราลองมองไปรอบๆตัวเราพบว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครอบครัวของเราไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหลานชาวแต้จิ๋วฮักกาฮอกเกี้ยนกวางตุ้งหรือไหหลำหลายบ้านก็มีเรื่องคล้ายๆกันอากงอาม่าพูดภาษาจีนถิ่นได้คล่องพ่อแม่ฟังออกพูดได้บ้างแต่พอมาถึงรุ่นลูกหลานหลายคนกลับพูดไม่ได้เลยคำถามก็คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่สิบปีเองภาษาที่เคยใช้กันทุกวันในบ้านทำไมถึงค่อยๆหายไปหลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะคนรุ่นใหม่ไม่สนใจหรือพ่อแม่ไม่ได้สอนซึ่งก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบนะคะแต่เมื่อเราเริ่มค้นหาข้อมูลเราพบว่าเบื้องหลังเรื่องนี้มีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยซ่อนอยู่ด้วยมันเป็นเรื่องของการสร้างชาติเรื่องของสงครามเย็นและเรื่องของความหวาดกลัวหวาดระแวงทางการเมืองและนโยบายที่ดำเนินต่อเนื่องอยู่หลายสิบปีนโยบายเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ภาษาจีนหายไปในชั่วข้ามคืนนะคะแต่มันค่อยๆตัดวงจรของการส่งต่อภาษาจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งและเมื่อเราเข้าใจประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเราก็เริ่มเข้าใจอากงเข้าใจพ่อแม่และเข้าใจว่าทำไมคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากในวันนี้ยังคงไหว้เจ้ายังคงเชงเม้งยังคงใช้นามสกุลที่มีรากมาจากจีนแต่กลับไม่สามารถพูดภาษาของบรรพบุรุษได้อีกต่อไปแล้วประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเ
กิดอะไรขึ้นกันแน่เรามาค่อยๆค้นหาคำตอบกันไปพร้อมๆกันค่ะหลายคนอาจเคยได้ยินว่าประเทศไทยเคยห้ามพูดภาษาจีนนะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูแล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์ความจริงซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นไม่ใช่การห้ามคนไทยเชื้อสายจีนพูดภาษาจีนกันในบ้านแต่เป็นการควบคุมโรงเรียนจีนสื่อสารภาษาจีนและการศึกษาภาษาจีนซึ่งสุดท้ายแล้วส่งผลให้ภาษาจีนค่อยๆหายไปจากชีวิตประจำวันของผู้คนจุดเริ่มต้นสำคัญเกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพ.ศ. 2475 หรือค.ศ. 1932 ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการสร้างรัฐชาติสมัยใหม่รัฐบาลต้องการสร้างอัตลักษณ์ร่วมให้ประชาชนทุกเชื้อชาติรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้มีการผลักดันนโยบายที่เรียกว่ารัฐนิยมมีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นประเทศไทยส่งเสริมการใช้ภาษาไทยและพยายามหลอมรวมผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติให้มีอัตลักษณ์ร่วมกันในฐานะคนไทยในเวลานั้นชุมชนชาวจีนในประเทศไทยถือเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีโรงเรียนจีนมีหนังสือพิมพ์จีนมีสมาคมจีนและใช้ภาษาจีนเป็นภาษาหลักในการสื่อสารทำให้รัฐบาลในยุคนั้นเริ่มเข้ามากำกับดูแลโรงเรียนจีนและการศึกษาภาษาจีนอย่างเข้มงวดมากขึ้นในช่วงปลายทศวรรษพ.ศ. 2480 หรือประมาณค.ศ. 1937 ก่อนสงครามโลกครั้งที่2โรงเรียนจีนหลายร้อยแห่งทั่วประเทศได้รับผลกระทบจากมาตรการเหล่านี้บางแห่งถูกสั่งปิดบางแห่งต้องลดชั่วโมงเรียนภาษาจีนและปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐแต่เหตุการณ์สำคัญยังไม่จบเพียงเท่านั้นหลังสงครามโลกครั้งที่2โลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็นซึ่งเป็นการแข่งขันทางอุดมการณ์ระหว่างฝ่ายเสรีนิยมกับฝ่ายคอมมิวนิสต์แล้วในปีพ.ศ. 2492 หรือค.ศ. 1949 พรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตงสามารถจัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนได้สำเร็จสถานการณ์นี้ทำให้หลายประเทศในเอเชียรวมถึงประเทศไทยเกิดความกังวลว่าแนวคิดคอมมิวนิสต์จะแพร่เข้ามาภายในประเทศในเวลานั้นประเทศไทยเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกาและกำลังเผชิญกับการต่อสู้กับกระบวนการคอมมิวนิสต์ภายในประเทศด้วยเหตุนี้โรงเรียนจีนบางแห่งจึงถูกมองว่าอาจเป็นช่องทางที่แนวคิดทางการเมืองจากต่างประเทศจะเข้ามามีอิทธิพลได้ส่งผลให้การควบคุมโรงเรียนจีนการศึกษาภาษาจีนเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมในบางช่วงเวลาโรงเรียนจีนได้รับอนุญาตให้สอนภาษาจีนเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขณะที่วิชาหลักทั้งหมดต้องใช้เป็นภาษาไทยสำหรับครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากทางเลือกที่ดีที่สุดในเวลานั้นคือการส่งลูกเข้าโรงเรียนไทยเพราะพ่อแม่เชื่อว่าถ้าลูกพูดภาษาไทยได้ดีเรียนในโรงเรียนไทยและเติบโตในสังคมไทยลูกจะมีโอกาสได้รับการศึกษามีงานที่ดีและได้รับการยอมรับจากสังคมมากกว่าเมื่อเด็กใช้ภาษาไทยทั้งวันและมีเพื่อนเป็นคนไทยอ่านหนังสือภาษาไทยและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยภาษาไทยจึงค่อยๆกลายเป็นภาษาหลักของชีวิตส่วนภาษาจีนก็เริ่มถูกใช้เฉพาะเวลาคุยกับอากงอาม่าที่บ้านก่อนจะค่อยๆหายไปเมื่อคนรุ่นใหม่ไม่ได้ใช้มันอีกต่อไปนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายครอบครัวจึงมีภาพที่คล้ายกันมากอากงอาม่าพูดภาษาจีนได้คล่องส่วนพ่อแม่ฟังออกพูดได้แต่รุ่นลูกกลับพูดอะไรไม่ได้เลยและเมื่อมองย้อนกลับไปเราจะพบว่าไม่มีใครตั้งใจทำให้ภาษาจีนหายไปรัฐบาลในเวลานั้นกำลังตัดสินใจภายใต้บริบทของการสร้างชาติและความตึงเครียดของโลกในยุคสงครามเย็นขณะที่พ่อแม่ของคนไทยเชื้อสายจีน
ก็กำลังตัดสินใจเรื่องอนาคตของลูกแต่เมื่อการตัดสินใจเหล่านั้นดำเนินต่อเนื่องนานหลายทศวรรษสิ่งที่ค่อยๆเลือนหายไปกลับไม่ใช่แค่ภาษาแต่มันคือบทสนทนาระหว่างอากงอาม่ากับหลานๆพอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดเรากลับมาคิดถึงครอบครัวของตัวเองค่ะเราก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของเราไม่ได้แตกต่างจากครอบครัวอื่นๆในประเทศไทยเลยหลังจากคุยกับมาเราถึงได้รู้ว่าในสมัยนั้นพ่อแม่ของคนไทยเชื้อสายจีนหลายบ้านมีความคิดคล้ายๆกันถ้าลูกพูดภาษาไทยได้ดีลูกก็จะเรียนหนังสือได้ง่ายขึ้นหางานได้ง่ายขึ้นและได้รับการยอมรับจากสังคมไทยมากกว่าเพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องการก็คืออนาคตที่ดีของลูกๆไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกลำบากดังนั้นหลายครอบครัวจึงค่อยๆเปลี่ยนจากการพูดภาษาจีนในบ้านมาเป็นภาษาไทยแทนส่วนภาษาจีนถิ่นไม่ว่าจะเป็นฮักกาแต้จิ๋วฮอกเกี้ยนกวางตุ้งหรือไหหลำก็ไม่ได้หายไปเพราะมีใครมาสั่งให้ห้ามพูดแต่มันค่อยๆหายไปเพราะไม่มีโอกาสได้ใช้อีกเลยเหมือนกับครอบครัวของเราตอนเด็กๆพ่อแม่คุยกันเป็นภาษาฮักกาเราฟังจนคุ้นหูแต่เวลาจะตอบเรากลับตอบเป็นภาษาไทยเสียมากกว่าไม่ใช่เพราะพ่อแม่ห้ามพูดแต่เพราะภาษาไทยกลายเป็นภาษาที่เราใช้ทุกวันและง่ายต่อการสื่อสารถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราคงอยากตั้งใจฝึกภาษาฮักกาให้มากกว่านี้หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกันตอนเด็กเราคิดว่าอากงอาม่าจะอยู่กับเราตลอดไปเราคิดว่าเราอยากเรียนเมื่อไหร่ก็ค่อยเรียนแต่ความจริงก็คือบางอย่างไม่ได้รอเราเสมอไปวันนี้หลายบ้านยังคงไหว้เจ้ายังคงไหว้เชงเม้งยังทำอาหารสูตรของอากงอาม่าแต่เสียงที่เคยพูดว่าซิดฟ้านมังเจียป้าโบยเสกโจฟันละมะเป็นภาษาถิ่นกลับค่อยๆหายไปจากโต๊ะอาหารแล้วเมื่อภาษาค่อยๆหายไปเราก็เริ่มตั้งคำถามอีกข้อหนึ่งว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้แล้วประเทศอื่นที่มีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมากเขาเป็นเหมือนกับประเทศไทยหรือเปล่าหรือว่าพวกเขายังสามารถรักษาภาษาของบรรพบุรุษเอาไว้ได้เรามาดูกันต่อค่ะเมื่อเราศึกษาเรื่องนี้ต่อไปเราก็พบว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่มีคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมากแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือผลลัพธ์ของแต่ละประเทศกลับไม่เหมือนกันเลยเราลองมาดูประเทศมาเลเซียกันนะคะคนเชื้อสายจีนในมาเลเซียจำนวนมากยังคงพูดภาษาจีนได้ทั้งภาษาจีนกลางภาษาถิ่นเพราะโรงเรียนภาษาจีนยังคงเปิดสอนต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเด็กจำนวนมากจึงสามารถพูดอ่านและเขียนภาษาจีนได้แม้ว่าจะเกิดและเติบโตในมาเลเซียก็ตามส่วนสิงคโปร์ก็เลือกอีกแนวทางหนึ่งนะคะหลังได้รับเอกราชรัฐบาลภายใต้การนำของลีกวานยูกำหนดให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักของประเทศแต่ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้คนเชื้อสายจีนเรียนภาษาจีนกลางเป็นภาษาที่สองผลก็คือคนสิงคโปร์รุ่นใหม่ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่ก็ยังสามารถสื่อสารภาษาจีนกลางได้ดีเช่นกันถ้ามองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็เราจะพบว่าภาษาจีนกลางเองก็กำลังกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งทุกวันนี้โรงเรียนจำนวนมากเปิดสอนภาษาจีนกลางไม่ใช่เฉพาะลูกหลานจีนแต่เด็กไทยที่ไม่มีเชื้อสายจีนก็มีโอกาสเรียนภาษาจีนเช่นเดียวกันพ่อแม่หลายคนส่งลูกไปเรียนภาษาจีนเพิ่มเติมเพราะมองเห็นว่าภาษาจีนกลายเป็นทักษะสำคัญของโลกยุคปัจจุบันแต่ในขณะที่ภาษาจีนกลางกำลังกลับมาสิ่งที่กำลังค่อยๆหายไปกลับเป็นภาษาจีนถิ่นไม่ว่าจะเป็นฮักกาแต้จิ๋วฮอกเกี้ยนกวางตุ้งหรือไหหลำภาษาเหล่านี้ไม่ค่อยมีโรงเรียนเปิดสอนไม่มีแบบเรียนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายและส่วนใหญ่ถูกส่งต่อผ่านการพูดคุยภายในครอบครัวเท่านั้นเมื่ออากงอาม่าจากเราไปทีละคนคนที่พูดภาษาถิ่นได้ก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆ
ถ้าลูกหลานไม่ได้เรียนหรือไม่มีโอกาสใช้ภาษาเหล่านี้ก็อาจจะค่อยๆหายไปพร้อมกับคนรุ่นนั้นเราเองก็เป็นหนึ่งในคนรุ่นนั้นรุ่นที่ฟังภาษาฮักกาออกบ้างแต่พูดไม่ค่อยได้และบางครั้งก็รู้สึกเสียดายว่าถ้าวันนั้นเราสนใจมากกว่านี้วันนี้เราอาจจะได้คุยกับญาติที่จีนแบบรู้เรื่องและสนุกกว่านี้หลังจากค้นหาคำตอบทั้งหมดเราก็ได้เข้าใจว่าเหตุผลที่คนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากพูดภาษาจีนไม่ได้ในวันนี้ไม่ใช่เพราะพวกเขาลืมรากเหง้าของตัวเองนะคะแต่มันคือผลลัพธ์ของประวัติศาสตร์การเมืองสังคมและการตัดสินใจของผู้คนที่ค่อยๆสะสมต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีรัฐบาลในแต่ละยุคตัดสินใจตามบริบทของโลกในเวลานั้นพ่อแม่ก็ตัดสินใจเพื่ออนาคตของลูกและลูกหลานอย่างเราก็เติบโตขึ้นมาพร้อมกับภาษาไทยโดยไม่เคยรู้เลยว่ามีอีกภาษาหนึ่งที่กำลังค่อยๆหายไปจากชีวิตของพวกเราวันนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่เราอยากฝากไว้มันไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาจีนแต่มันคืออย่ารอจนกว่าว่ายังมีเวลาถ้าวันนี้คุณยังมีอากงยังมีอาม่ายังมีพ่อแม่หรือยังมีผู้ใหญ่ในบ้านที่ยังพูดภาษาถิ่นได้ลองกลับไปนั่งคุยกับท่านดูสักครั้งลองให้ท่านสอนเราพูดสัก1 คำ 2 คำหรือแม้แต่ประโยคสั้นๆเพราะวันหนึ่งคำธรรมดาเหล่านั้นอาจกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในความทรงจำของเราภาษาไม่เหมือนหนังสือนะคะเพราะหนังสือวางไว้บนชั้นอีก10 ปีก็ยังหยิบมาอ่านได้แต่ภาษาถ้าไม่มีใครพูดไม่มีใครฟังและไม่มีใครส่งต่อวันหนึ่งมันก็จะค่อยๆหายไปพร้อมกับคนที่เคยพูดภาษานั้นเราเองก็ยังเชื่อว่าการเรียนภาษาจีนกลางเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะเป็นภาษาที่เปิดโอกาสทั้งด้านการศึกษาการทำงานและการสื่อสารกับโลกภายนอกแต่ในขณะเดียวกันเรายังพอมีโอกาสเราก็หวังว่าสังคมไทยจะช่วยกันเห็นคุณค่าของภาษาจีนถิ่นด้วยเพราะภาษาเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการสื่อสารแต่มันคือความทรงจำคือรากเหง้าและคือเรื่องราวของครอบครัวที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนก่อนจากกันเราอยากชวนทุกคนลองกลับไปถามที่บ้านดูนะคะว่าคำแรกที่อากงหรืออาม่าเคยสอนให้พูดคือคำว่าอะไรแล้วลองเขียนไว้ในคอมเมนต์เพราะเราเชื่อว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ช่วยเก็บรักษาภาษาของอากงอาม่าเอาไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้เห็นถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตาม Beyond Map เหนือขอบแผนที่ไว้นะคะแล้วครั้งหน้าเราจะออกเดินทางไปค้นหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่บนแผนที่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ